ก่อนที่นายวีระสมความคิดจะนำกรณีดังกล่าวไปยื่นเรื่องกล่าวหาต่อปปชในวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นายเรืองไกรพูดผูกมัดตัวเองก่อนที่จะถูกนายวีระยื่นให้ปปชตรวจสอบถึง 10 วันตรงนี้นี่คือใบเสร็จหรือคำสารภาพของนายเรืองไกรทั้งหมดหลักฐานที่เชื่อว่านายเรืองไกรได้รถเบนซ์หรูจากผู้ใหญ่คนหนึ่งไม่ใช่เมียเป็นคนซื้อให้ก็คือนายเรืองไกรได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยบอกว่าความจริงอยากได้เงินสดเงินก้อนถึงหลัก30 ล้านบาทแต่ผู้ใหญ่เขาให้รถแทนให้ในโอกาสวันเกิด60 ปีและมีงานร่วมกัน